ติดนะเอาละ300นะคุณผู้ชมนะโอ้โหอย่างเอาไม่มาเอ้ยรู้แล้วโอ้ย300อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะกลับมาอยู่จุดเดิมอีกแล้วนะเช่นเคยนะวนเวียนอย่างนี้แหละโอ้ย600โอ้ตามมาโอ้โหบิ๊กวินแตกเลยตามมาแต่บิ๊กวินแตกนะเป็น1,800แล้วเรียบร้อยกำไร800คุณผู้ชมมาพบกับพี่ทออีกเช่นเคยนะครับผมนะกับโรม่านะครับผมนะตอนโรม่าเช่นเคยนะฟรีสปินมาไม่มานะคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาในทุน1,000แล้วกัน1,000โอ้โหได้200นะคุณผู้ชมนะ245นะคุณผู้ชมนะวินเลยนะโอ้โหเปิดมาก็เอาเรื่องเลยนะทุน1,100ของเรานะคุณผู้ชมนะประมาณ1,000แล้วกันนะตีไปอาจจะบวกลบเกินไม่เกินนะนั่นแหละโอ้โห40เพิ่มเริ่มเดิมพันมาที่15แล้วคุณผู้ชมนะเอาเรื่องแบบจัดโอเคมาโอ้โห5ว่ะยังไงไม่ลงมาวะยังไงโอ้มาแล้ว1ลงมาอีกไม่มาคุณผู้ชมเอาละโอ้โห30ก็มาได้อยู่ลงมาสองแล้วมาดิมีองุ่นจะลงมาทำไมวะสุดท้ายเฮ้ยเกือบได้3เลยนะโอเคมาว่ะสำหรับคุณผู้ชมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะครับด้วยการกด Subscribe ก็ยังดีนะครับผมนะมา20ว่ะไม่สำคัญสำคัญตรงนี้ไงสำคัญตรงนี้ไงคุณผู้ชมนะสำคัญตรงนี้ลงมาอีกไม่ลงมาว่ะคุณผู้ชมลุ้นกันไปยาวๆเลยนะลุ้นกันไปยาวๆเลยยังไงสิเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยเป็นไปได้นะกุ้งผู้ชมมันเป็นไปได้นะโอ้โห40ว่ะเอาละยังไงมาว่ะ60โอเคเพิ่มมาเป็น60แล้วนะครับผมนะครั้งที่2ไม่ลงมาว่ะทุกคนเอาละ100โอ้โหไม่ลงมานะคุณผู้ชมนะเอาละยังไงไม่มาเฉยว่ะลงมาอันแน่โอ้โห240ได้เรื่องอยู่เดิมพันไปที่60แล้วนะครับคุณผู้ชมนะลืมบอกโทษทีนะครับโอ้มา120ว่ะต้องกลับไปอยู่จุดเดิมโอ้1,000แล้วโอเคสุดยอดกลับมาที่เดิมโอ้เลี้ยวเอามาแล้วครั้งที่2โอเคครั้งที่3มาด้วยครั้งที่3นะครั้งที่4จะมาไหมครั้งที่4โอ้โหครั้งที่4ไม่มานะครับคุณผู้ชมนะรอลุ้นครั้งที่4นะเอาว่ะคุยมาว่ะโอ้โหวายนี่เปรียบเสมือนเป็นตัวต่อนะคุณผู้ชมนะตัววายเมื่อกี้นะนี่ไงมาโอ้โหแต่มันไม่หล่นตามมาว่ะคุณผู้ชมนะยังไงจะเอายังไงมาแล้วโล่มาแล้วโอเคสวยอย่างนี้ต้องอย่างนี้ดิวะต้องอย่างนี้ดิแล้วไม่แจกันไม่มาว่ะแนวมาแจกันมากๆเลยเมื่อกี้เอาโล่โอ้โหมันจะเป็นองุ่นแทนนะคุณผู้ชมนะลงนะมันโล่แล้วนะโอเคสวยงามอลามเทแลตะลึงอีกครั้งเดียวเท่านั้นขออีกครั้งเดียวโอ้โหไม่มาว่ะปีสปินกับโบนัสยังไม่ออกเลยเนี่ยวันนี้ยังไง80นะคุณผู้ชมนะได้80โอ้โหไม่มาว่ะรอลุ้นกันไปมาแล้วต้องล่วงนะโอ้ไม่ล่วงว่ะโอ้ขาดทุนยับเลยนะตอนนี้เหลืออยู่700มาแล้ว80ไม้แรก
ไม้สองลงมาไม่ลงมาว่ะมันลงมาแต่มันไม่ติดนะ เอาละ300นะคุณผู้ชมนะโอ้โหอย่างเอาจะจัดโอ้โหเอามาโอ้ไม่มาเอ้ยรู้แล้วโอ้ย300อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะกลับมาอยู่จุดเดิมอีกแล้วนะเช่นเคยนะ เอาล่ะวนเวียนอย่างนี้แหละโอ้ย600โอ้ยโอ้โหมาว่ะครั้งที่สองโอ้ครั้งที่สามโอ้โหบิ๊กวินแตกเลยครั้งที่สามมาแต่บิ๊กวินแตกนะเป็น1,800แล้วเรียบร้อยกำไร800คุณผู้ชมนะยังเดิมพันที่60เช่นเคยนะครับผมนะโอ้โหมาแล้วโอ้ย300ข้างล่างมาอีกแล้วเอาละเริ่มมีใจแล้วโอ้ยกำไร1,100แล้วคุณผู้ชมนะโอ้มาโอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหแต่ตอนแรกไป700 600แล้วนะโอ้ยมาอีกแล้ว300ออกบ่อยมากแถวเดียวนี้ออกบ่อยมากคุณผู้ชมนะโอ้โหเมื่อกี้นี่โอ้โหดีใจดับสะดุ้งอ่ะ โอ้300ออกบ่อยมากนะแถวล่างกับแถวกลางนะคุณผู้ชมนะแถวบนก็ออกบ้างปะปลายนะคุณผู้ชมนะโอ้โหออกบ่อยจริงๆเลยนะยังไงสิโอ้โหขอแบบทีเด็ดปังอีกได้ไหมปังแบบบุริเย่อะ โอ้โหเอาเรื่องจะจัดนะคุณผู้ชมนะมาต่อกันเลยโอ้โห2,193ป่ะมาอุ้ย3 ครั้งสุดท้ายล่วงไหมไม่มาอีกแล้วนะเช่นเคยนะโถถังกระมังถ้วยนะมาแล้วองุ่น20ล่วงมาอีกไม่อุ้ยมาโอ้โหลงมาโอ้โหไม่มาว่ะโอ้ตอนนี้ถือว่าได้กำไรอยู่นะคุณผู้ชมนะมาที่เดิม1,060เหมือนเก่านะโอ้โห380โอ้โหสวยหล่นมาอีกเป็นนะ120นะเพิ่มเป็น500โอ้โหมาแล้วครั้งที่40ลงมาอีกโอเคสวยได้ฟรีสปินแล้วทุกคนนะฟรีสปินแล้วอีกครั้งไหมโอ้โหไม่มาแบบเป็นฟรีสปิน4 ครั้งนะคุณผู้ชมนะก็เอาเรื่องอยู่นะฟรีสปินนะจ๊ะทุกคนนะเอ้ยโอ้โหไม่มาครั้งที่เคสวยมาอยู่40ลงมาอีกโอเคสวยมาอีกโอ้โหไม่ลงมาป่ะครั้งที่2นะมายังได้อยู่หล่นมาอีกสวยงามมากหล่นอีกไม่มาป่ะคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายนะครับผมนะปึ๊บไม่ครั้งสุดท้ายโอเคคุณผู้ชมนะถือว่าปิดท้ายได้สวยนะ3,053นะ820ยอดชนะนะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ